สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตอบข้อสงสัยของทุกคนนะครับที่คอมเมนต์มาว่าทองที่ผมใส่ครับเป็นยางมัดแกงวันนี้นะครับผมจะมาตอบทุกคนว่าสิ่งนี้มันคืออะไรใช่ครับผมยอมรับครับว่าเนี่ยคือยางมัดแกงแต่มันเป็นยางมัดแกงที่ไม่ธรรมดามันเป็นยางมัดแกงที่ทำมาจากทองแท้กว่าผมจะทำได้ดิหลายวันหลายเดือนหลายปีเลยนะครับนี่มันเป็นทองแท้นะทองแท้แต่เป็นยางมัดแกงแต่เป็นทองแท้หนักลูกโอ้หนักมากหนักจริงๆนี่ดูครับใครสงสัยนะนี่เห็นไหมยางมัดแกงแต่ทำมาจากทองแท้หายสงสัยยังครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำให้ทุกคนหายสงสัยนะว่ามันคืออะไรนะใครที่อยากใส่นะเอาไปใส่เลยผมไม่ใส่แล้วหนักทองแท้นี่หนักจริงทองแท้